มาวัดนะมาเรียนกรรมฐานให้รู้เรื่องแล้วเอาไปลงมือทำฟังเฉยๆไม่ได้เลยฟังมากเรียนมากนะที่กิเลสรุนแรงยิ่งกว่าเก่าอีกแล้วธรรมะนะเราไปอ่านลึกๆลงไปบางทีมันก็แอบตีความไปตามกิเลสอีกแล้วหลวงปู่มั่นท่านหนึ่งบอกว่าธรรมะพอเข้าไปอยู่ในจิตปุถุชนจะกลายเป็นของปลอมเป็นสัตธรรมปฏิรูปงั้นทางเดียวที่เราจะเข้าใจธรรมะได้คือลงมือปฏิบัติไม่เคยรักษาศีลก็รักษาศีลเสียตั้งใจรักษาไปรักษาศีล5ก็พอแล้วเอาไว้ได้สักทาคาก่อนแล้วจะภาวนาขึ้นพระอนาคาอะไรนั้นก็ไปถือศีล8เอาอันนั้นเหมาะของเราเบื้องต้นนี้เอาศีล5ให้รอดทุกวันทำในรูปแบบต้องทำสม่ำเสมอทำแล้วก็หยุดทำแล้วก็หยุดเอาดีไม่ได้สู้กิเลสไม่ไหวจุดสำคัญคือการปฏิบัติในชีวิตประจำวันทำในรูปแบบก็คือทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งที่เราถนัดเคล็ดลับมันอยู่ที่ทำแล้วคอยรู้ทันจิตจิตเป็นของที่ทิ้งไม่ได้ทิ้งจิตเราไม่มีทางได้ธรรมะหลวงปู่มั่นท่านบอกว่าได้จิตก็ได้ธรรมเห็นจิตก็เห็นธรรมไม่ได้จิตไม่ได้ธรรมะอะไรเวลาทำในรูปแบบนั้นก็ทำสมถะก็ได้ทำวิปัสสนาก็ได้แล้วแต่ความพร้อมของเราเนี่ยทุกวันเราแบ่งเวลาไว้ภาวนาอยู่กับเครื่องอยู่ของเราไปวันไหนจิตฟุ้งซ่านเราก็อยู่กับเครื่องอยู่ของเราให้อารมณ์กรรมฐานนั้นเป็นพระเอกแล้วเราเวลาเราอยู่กับอารมณ์กรรมฐานเราแล้วจิตมันหนีอย่างเราหายใจเข้าพูดหายใจออกโทแล้วจิตมันหนีไปคิดเรื่องอื่นมีสติรู้ทันจิตนะรู้ทันแล้วก็มันจะสมาธิมันจะเกิดขึ้นเราก็กลับมาอยู่กับอารมณ์กรรมฐานของเราต่อไปตรงนี้บางคนก็ทำผิดเช่นหายใจเข้าพูดหายใจออกโทอยู่จิตหนีไปคิดเนี่ยรีบดึงจิตนะจะไปดึงจิตกลับมาอยู่ที่ลมหายใจใหม่อย่าไปดึงจิตให้รู้มันมีสติรู้มันเราหายใจเข้าพูดหายใจออกโทจิตหนีไปคิดรู้ทันสมาธิมันจะเกิดแล้วพอจิตใจเราปกติสบายเราก็รู้อารมณ์กรรมฐานของเราต่อไปเดี๋ยวหลงอีกก็ค่อยรู้เอาใหม่ไม่ใช่พอรู้ว่าหลงแล้วก็รีบดึงกลัวจิตจะหายไปรีบดึงเอาจิตคืนมาพอหนีอีกก็ดึงอีกหนีอีกก็ดึงอีกในสุดก็ดึงเก่งจิตนั้นแน่นทื่อๆซื่อบื้ออยู่นั้นดังนั้นได้มิจฉาสมาธิไปแล้วงั้นเวลาเราทำในรูปแบบนะวันไหนจิตใจเราฟุ้งซ่านมากไม่ต้องไปคิดถึงการเจริญปัญญาทำกรรมฐานไปแล้วก็มีสติรู้ทันเวลาจิตมันหลงไปคิดรู้ทันหลงไปเพ่งรู้ทันอย่างเราหายใจเข้าพุทโธออกโทเงี้ยมันหลงไปคิดก็ลืมการหายใจลืมพุทโธลงไปเพ่งก็คือถลำลงไปจ้องจมอยู่กับลมหายใจจิตจมลงไปในลมหายใจอันนั้นมันไม่ถูกทั้งคู่ให้รู้ทันเอาจิตหลงไปคิดก็รู้จิตหลงไปเพ่งก็รู้การเพ่งนั้นก็หลงนั่นแหละแต่หลงแบบดูดีหน่อยนะหลงไปเพ่ง
ที่จริงก็คือหลงเนี่ยเวลาทำในรูปแบบนะแล้วใจเรายังฟุ้งอยู่อย่าไปหักหานอย่าไปสั่งให้จิตสงบอย่าทำกรรมฐานโดยหวังว่าจะสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างนะขออย่างเดียวทำกรรมฐานไปเรื่อยๆแล้วรู้ทันจิตตัวเองไปแล้วมันสงบเองมันสงบอย่างง่ายดายเลยจิตเหมือนเด็กนะยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุบอกอย่าฟุ้งซ่านก็ยิ่งฟุ้งซ่านมากกว่าเก่าอีกอย่างเด็กเราบอกอย่าซนนะเดี๋ยวมันก็ซนอีกเอาไม้ไปตีมันยิ่งตียิ่งดื้อยิ่งตียิ่งซนจิตนี้ก็เหมือนกันนะไปเขี่ยวเข็นมันมากมันยิ่งดื้อนะปฏิบัติต่อมันแบบฉลาดหน่อยรู้ทันมันจิตหลงไปรู้ทันจิตหลงไปคิดรู้ทันจิตหลงไปเพ่งรู้ทันรู้เฉยๆรู้แล้วไม่ต้องทำอะไรต่อรู้แล้วจบลงที่รู้สมาธิมันจะเกิดเองแหละจะไม่ใช่เรื่องยากเลยเรื่องของสมาธิจิตใจมันจะสงบมันจะตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ไม่เคลิ้มไม่เครียดนี่บางวันจิตของเราดีอยู่แล้วเราทำในรูปแบบเราก็เจริญปัญญานั้นเรามีจิตที่ตั้งมั่นสติระลึกรู้กายสติระลึกรู้กายแล้วก็ดูไปกายกับจิตนั้นคนละอันกันสติระลึกรู้เวทนาเราก็เห็นนะเวทนากับจิตนั้นคนละอันกันสติระลึกรู้สังขารกุศลอกุศลทั้งหลายโลภโกรธหลงทั้งหลายเนี่ยก็เห็นลงไปนะมันคนละอันกับจิตตรงที่เราเห็นว่ากายกับจิตเป็นคนละอันเวทนากับจิตเป็นคนละอันสังขารกับจิตเป็นคนละอันเราจะเห็นไหมมันมีตัวร่วมสำคัญคือจิตนั่นเองเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกให้จิตเราตั้งมั่นขึ้นมาซะก่อนเราถึงจะแยกขันธ์ได้ถ้าจิตเราไม่ตั้งมั่นนะเวลาเราดูกายจิตเราก็ไหลไปรวมเข้ากับกายเวลาดูเวทนาจิตก็ไหลไปรวมเข้ากับเวทนาเวลาดูสังขารเช่นความโลภความโกรธความหลงจิตก็ไหลไปรวมกับสังขารอันนั้นเพราะว่าจิตไม่มีกำลังไม่ตั้งมั่นไม่มีสมาธิงั้นการฝึกให้จิตตั้งมั่นนั้นเป็นเรื่องใหญ่นะเป็นเรื่องสำคัญตัวนี้แหละที่จะทำให้เราภาวนาสำเร็จหรือไม่สำเร็จตอนที่หลวงพ่อภาวนานะกับหลวงปู่ดุลใช้เวลา7 เดือนก็เข้าใจจิตตัวเองแล้วจิตไม่ใช่ตัวใช่ตนอะไรเห็นเกิดดับไปเรื่อยๆเข้าใจหลวงปู่บอกว่าช่วยตัวเองได้แล้วหลวงพ่อก็ออกไปดูที่โน้นที่นี้นะดูเขาปฏิบัติกันนะเราหาความรู้เพิ่มเติมไปบางที่เห็นคนนั่งสมาธิเดินจงกรมเป็นร้อยๆนะนั่งแล้วมันเห็นแล้วนี่มันไม่ใช่การปฏิบัติบางพวกก็นั่งฟุ้งซ่านคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้บางคนฟุ้งซ่านนะยังขยับมือนะยังฟุ้งเรื่องมือเลยท่านี้แล้วจะไปท่าไหนอะไรเงี้ยนี่ก็ฟุ้งซ่านอีกพวกหนึ่งก็นั่งเพ่งเอาเพ่งกายดูลมหายใจก็เพ่งลมดูท้องเพ่งท้องเดินจงกรมเพ่งเท้าอะไรนะจิตถลำลงไปเพ่งเราดูมันผิดอยู่2 อันนี่แหละไม่หลงลืมอารมณ์กรรมฐานนะก็ถลำลงไปเพ่งจ้องอารมณ์กรรมฐานแล้วอย่างนี้มันจะภาวนาเป็นเมื่อไหร่ภาวนาไม่เป็นหรอกอย่างเนี้ยหลวงพ่อฝึกจิตก่อนนะไม่รีบร้อนหรอกฝึกจิตตั้งมั่นขึ้นมาแล้วก็ดูท่านดูขันธ์มันไปเห็นมันเกิดดับค่อยดูเรื่อยๆมันก็เดินปัญญาไปได้ถ้าเราไม่มีสมาธิที่ถูกต้องนะจิตเราไม่ตั้งมั่นนะเจริญปัญญาไม่ได้จริงนั่นที่หลวงพ่อเขี่ยวเข็นพวกเรามากนะเรื่องสมาธินะเพราะหลวงพ่อบอกแล้วว่าจุดอ่อนของฆราวาสมันคือสมาธิไม่พอนะอันนี้พูดสุภาพนะที่จริงคือไม่มีสมาธิอะไร
ถ้ามีก็เป็นมิจฉาสมาธิไม่ใช่สัมมาสมาธิมิจฉาสมาธิคือจิตมันไหลจมลงไปเพ่งไปจ้องนะจมแช่อยู่ในอารมณ์กรรมฐานนั่นหนึ่งอันนั้นแหละมันเป็นมิจฉาไม่มีสติกำกับแต่ถ้าเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะจิตเราไหลไปคิดเรารู้ทันนี่เรียกว่าเรามีสติจิตเราจมลงไปในอารมณ์กรรมฐานเรารู้ทันอันนั้นเรียกว่าเรามีสติสมาธิตัวนั้นแหละจะเป็นสัมมาสมาธิสัมมาสมาธิต้องประกอบด้วยสติเสมอขาดสติเมื่อไหร่ไม่ใช่สัมมาสมาธิต้องจับหลักตัวนี้ให้แม่นๆงั้นถ้านั่งสมาธิเราก็เคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวนะอันนั้นมิจฉาสมาธินั่งเราก็เห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นโน้นเห็นนี่นะลืมกายลืมใจของตัวเองไม่มีสติอันนั้นก็เป็นมิจฉาสมาธิปัญหาใหญ่ของผู้ปฏิบัติก็คือขาดสมาธิที่ถูกต้องขาดสัมมาสมาธินั่นแหละเงินทุกวันเราต้องแบ่งเวลาไว้เลยนะวันละหลายรอบก็ได้ถ้ามีเวลามากนะตื่นเช้าให้เร็วขึ้นนิดนึงแล้วก็ทำในรูปแบบกลางวันกินข้าวแล้วก็ทำในรูปแบบนะตกเย็นตกค่ำไม่เที่ยวทะเลทลายกลับบ้านอาบน้ำอาบท่าพักผ่อนพอหายเหนื่อยนะก็ลงมือปฏิบัติทำในรูปแบบวันไหนจิตไม่มีกำลังจิตฟุ้งซ่านคอยหลงไปเคลิ้มไปบ้างคิดไปบ้างนะเราก็อยู่กับอารมณ์กรรมฐานของเรานะให้จิตหนีไปคิดเรารู้จิตถลำไปเพ่งเรารู้จิตจะมีกำลังขึ้นมาตั้งมั่นขึ้นมานี่วันไหนตอนไหนที่จิตมันมีกำลังตั้งมั่นเลยอย่าตั้งโง่ๆอยู่เฉยๆไม่ต้องเดินต่อไปเดินปัญญาการเดินปัญญานั้นขั้นที่หนึ่งเลยคือการแยกขันธ์แยกรูปแยกนามตรงนี้ยังไม่ถึงวิปัสสนานะเป็นขั้นที่หนึ่งเลยของการเจริญปัญญาการแยกรูปนามแยกรูปนามเราก็คืออย่างร่างกายเราเนี่ยเป็นตัวรูปนะนามคืออะไรนี่จิตของเราคือตัวนามงั้นเวลาเราทำสมาธิที่ถูกต้องแล้วเนี่ยจิตมันจะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาพอเราได้จิตมาแล้วเราได้เครื่องมือที่จะปฏิบัติต่อพอเรามีจิตที่ตั้งมั่นสติระลึกรู้กายมันจะเห็นว่ากายกับจิตนั้นเป็นโคละอันกันนะเนี่ยเราแยกขันธ์ได้แล้วการแยกขันธ์ไม่ใช่การถอดจิตออกจากร่างนะเอาจิตไปไว้บนหลังคาว่ามองย้อนลงมาเห็นร่างกายนอนอยู่อะไรเงี้ยไม่ใช่นะนั้นไม่ใช่การแยกขันธ์ไม่นั่นเป็นการถอดจิตที่ถอดแล้วหนีไปเที่ยวที่อื่นเลยพอเรามีจิตตั้งมั่นสติระลึกรู้กายมันจะเห็นว่ากายกับจิตนั้นโคละอันกันเรามีจิตที่ตั้งมั่นแล้วพอสติระลึกรู้เวทนาความสุขทุกข์เราจะเห็นว่าเวทนากับจิตนั้นเป็นโคละอันกันถ้าเป็นเวทนาทางกายไม่จะเห็นนะร่างกายก็อันหนึ่งเป็นโคละอันกับจิตความสุขความทุกข์ในร่างกายก็เป็นอีกอันหนึ่งไม่ใช่ร่างกายไม่ใช่จิตเนี่ยมันแยกขันธ์นะค่อยๆแยกไม่ต้องพยายามมากหรอกถ้าจิตเราไม่ตั้งมั่นนะทำยังไงก็ไม่แยกนั่งคิดให้แยกหรือพยายามใช้กำลังจิตดึงให้แยกไม่ได้กินหรอกนะเดี๋ยวก็รวมกันใหม่เหนื่อยหลวงพ่อก็เคยลองสารพัดวิธีนะบางทีเห็นจิตมันไปรวมเข้ากับร่างกายเนี่ยใช้กำลังสมาธิดึงมันออกมาแยกมันออกมามันก็ทรงอยู่ได้นะได้พักหนึ่งพอมันเหนื่อยมันก็ไหลเข้าไปเกาะกันอีกการแยกขันธ์นะไม่ได้แยกด้วยกำลังของจิตแต่จิตต้องมีกำลังคือจิตต้องตั้งมั่นเราแยกด้วยอะไรใช้สตินะระลึกรู้ลงไประลึกรู้ลงในกายจิตเราแค่ตั้งมั่นเป็นคนเห็นอยู่มันจะรู้สึกว่าร่างกายมันกับจิตมันคนละอันกันอย่างพวกเราตอนนี้นั่งอยู่เนี่ยรู้สึกไหมร่างกายมันนั่งเราไม่ต้องไปหาว่าจิตอยู่ตรงไหนนะแค่รู้ว่าร่างกายมันนั่งเห็นไหมร่างกายกับความรับรู้เนี่ยมันคนละอันกันนะเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าเราแยกออกไม่ใช่ถอดจิตออกจากร่าง
อยู่ด้วยกันนี่แหละแต่แยกด้วยสติแยกด้วยปัญญาจุดสำคัญก็คือพอเรามีสมาธิมีจิตตั้งมั่นสติระลึกรู้ลงในกายปัญญาจะเกิดปัญญาเกิดจากสัมมาสติและสัมมาสมาธินะตัวเด่นเลยคือตัวสัมมาสมาธิในตำราเขาจะสอนนะสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญานี่สัมมาสมาธิจะมีได้ก็ต้องมีสัมมาสติสัมมาสติเมื่อเจริญให้มากก็จะทำให้สัมมาสมาธิบริบูรณ์สัมมาสมาธิเมื่อเจริญให้มากก็จะทำให้สัมมาญาณะคือปัญญานะบริบูรณ์นะงั้นการที่เราจะเกิดปัญญาแยกรูปแยกนามได้นะจิตต้องมีกำลังของสมาธินะแล้วพอสติระลึกรู้กายจะเห็นว่ากายกับจิตคนละอันกันถ้าจิตเรามีกำลังตั้งมั่นมีสัมมาสมาธิอยู่สติระลึกรู้เวทนามก็เห็นเวทนากับจิตก็คนละอันกันถ้าจิตตั้งมั่นมีกำลังอยู่สติระลึกรู้กุศลอกุศลโลภโกรธหลงเป็นต้นก็จะเห็นนะกุศลอกุศลโลภโกรธหลงเป็นต้นนะกับจิตนะคนละอันกันเนี่ยเรียกว่าเราแยกขันธ์ได้ไม่ได้แยกด้วยใช้กำลังของจิตเข้าไปแยกนะแต่ถ้าจิตเรามีสติที่ถูกต้องมีสมาธิที่ถูกต้องเนี่ยการแยกขันธ์เป็นเรื่องเบสิกมากเลยมันแยกเองเลยนะไม่ต้องทำอะไรหรอกอย่างพวกเรานั่งฟังหลวงพ่อเนี่ยจิตมีสมาธิขึ้นมาลองระลึกถึงร่างกายดูสิลองดูร่างกายตอนนี้สติระลึกลงในร่างกายเห็นไหมร่างกายเป็นของถูกรู้ถูกดูอยู่ร่างกายกับจิตมันคนละอันกันจิตมันเป็นคนรู้คนดูร่างกายมันเป็นของถูกรู้ถูกดูอย่างนี้เรียกว่าเราแยกขันธ์ได้ไม่ได้ใช้กำลังนะใช้กำลังแยกมันก็ทำได้นะแต่มันอยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวมันหมดแรงก็เข้าไปรวมกันอีกตอนหลวงพ่อเรียนกับหลวงปู่ดูลนะท่านบอกให้ดูจิตก็พยายามดูเห็นจิตมันเข้าไปรวมอยู่กับอารมณ์อยู่กลางหน้าอกนะจิตมันเข้าไปเกาะก็หาทางแยกตัวนั้นไม่ได้รู้ตำรับตำราอะไรหรอกนะแต่รู้สึกว่าเราจะดูจิตนะแต่เนี้ยจิตปนเปื้อนจิตปนอยู่กับอะไรก็ไม่รู้เป็นตัวเร่าร้อนดิ้นรนทุรนทุรายอยู่กลางหน้าอกเนี่ยจิตไหลจมลงไปก็พยายามแยกมันนะที่ก็ใช้กำหนดสมาธิขึ้นมาเนี่ยพอจิตมีสมาธิขึ้นมานะตัวนี้มันสลายไปนะจิตก็ตั้งขึ้นมาเดี๋ยวพอถอยออกจากสมาธินั้นก็เข้าไปจับอีกบางวันทำไงจะแยกออกมาดึงจิตออกมาก็ไม่สำเร็จนะเดี๋ยวก็รวมอีกระเบิดมันเลยกำหนดจิตเพ่งลงไปกลางหน้าอกเนี่ยนะระเบิดเปรี้ยงเลยนะสลายไปจิตก็โอ้โผล่ขึ้นมานะเป็นอิสระขึ้นมาไปเดียวมันก็ปรุงไอ้นี้ขึ้นมาใหม่ปรุงสังขารกลางหน้าอกขึ้นมาใหม่จิตก็เข้าไปจับอีกนะบางวันเห็นมันจับอยู่นะเพ่งมันไม่ยอมระเบิดนะอุบายกรรมฐานอะไรที่เคยใช้นะพอใช้ซ้ำหลายครั้งนะไม่สำเร็จนะมันจะใช้ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเวลาใช้อุบายกรรมฐานเนี่ยใช้ซ้ำๆไม่สำเร็จหรอกหลวงพ่อกำหนดจิตนะเหมือนใบมีดโกนเลยนะเฉือนส่วนที่ปรุงแต่งทิ้งไปทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนนะสุดท้ายอันสุดท้ายนี่เหวี่ยงทิ้งไปจิตก็หลุดออกมาอีกนะอยู่ได้ชั่วคราวก็เข้าไปจับอีกนะหลวงพ่อถึงรู้นะว่าถ้าเราจงใจใช้กำลังของสมาธิเพื่อไปแยกขันธ์แล้วก็ไม่สำเร็จหรอกไม่ใช่ทางนะงั้นเราฝึกจิตของเราให้ดีให้จิตมันตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะวิธีฝึกก็คือทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วรู้ทันจิตไว้แล้วจิตจะตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอัตโนมัติพอจิตมันตั้งมั่นแล้วจะตั้งซื่อบื้ออยู่นะปล่อยให้จิตมันทำงานได้อย่างพอร่างกายเราเคลื่อนไหวนะไม่ใช่เพ่งอยู่ที่จิตร่างกายเคลื่อนไหวก็จิตก็ทื่อๆอยู่อย่างนี้นะอย่างนี้ใช้ไม่ได้เลยเหลวไหลที่สุดเลยเราใช้จิตที่เป็นธรรมดาอย่าไปบังคับจิตให้มันนิ่งอย่าไปเกรงจิตเอาไว้เฉยๆจิตมันรู้มันตื่นมันเบิกบานแต่เราไม่ได้บังคับมัน
เห็นไหมเราไม่บังคับนะมันตั้งมั่นโดยอัตโนมัติในตำราก็จะเรียกว่าอสังขาริกังไม่ได้เข้าไปแทรกแซงบังคับเพื่อให้มันมีสมาธิขึ้นมาให้ทำเหตุของมันคือคอยรู้ทันจิตตัวเองทำกรรมฐานไปแล้วรู้ทันจิตตัวเองไปแล้วจิตจะตั้งมั่นขึ้นมาเองพอจิตตั้งมั่นนะอย่าไปบังคับให้มันนิ่งจิตมันมีธรรมชาติรู้อารมณ์นะจิตมีธรรมชาติรู้อารมณ์ถ้าไม่รู้อารมณ์ก็ไม่เรียกว่าตัวจิตถามว่าจิตคืออะไรจิตก็คือธรรมชาติที่รู้อารมณ์นั่นแหละคือลักษณะของจิตแหละเพราะฉะนั้นเราจะไปทำจิตให้ไม่รู้อารมณ์นั้นทำไม่ได้นะผิดธรรมชาติเราจะไปฝืนของจริงอย่าไปฝืนธรรมชาติจิตมีหน้าที่รู้อารมณ์ไม่ห้ามนะอารมณ์ทางตาเกิดขึ้นสติรู้ทันว่าจิตไหลไปทางตาอย่างนี้ก็ได้นะเราจะเห็นอารมณ์ทางตารูปทั้งหลายกับจิตนั้นเป็นคนละอันเสียงทั้งหลายกับจิตก็คนละอันกลิ่นทั้งหลายกับจิตก็คนละอันรสทั้งหลายกับจิตก็คนละอันความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งความตึงความไหวนะที่เกิดขึ้นกับร่างกายกับจิตก็คนละอันกันร่างกายกับจิตก็คนละอันกันความสุขความทุกข์กับจิตก็คนละอันกันกุศลอกุศลทั้งหลายกับจิตก็คนละอันกันความจำได้หมายรู้ทั้งหลายกับจิตก็คนละอันกันและตัวจิตเองนะต่อไปเราก็จะเห็นนะจิตเองก็เกิดดับอยู่ตลอดเวลานะจิตดวงนี้กับจิตดวงนี้ก็คนละอันกันนะจิตดวงเก่าจบไปแล้วเกิดจิตดวงใหม่ไปรู้ว่าเมื่อกี้จิตดวงเก่าโกรธเนี่ยจิตโกรธเกิดขึ้นขณะนั้นจะมีสติไม่ได้นะแต่พอถ้าจิตเราตั้งมั่นปุ๊บนะสติเกิดจะรู้ทันเลยนะความโกรธเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วมันดับต่อหน้าต่อตานะมันเกิดจิตอีกดวงหนึ่งที่ไม่โกรธเป็นจิตที่รู้นะเพราะฉะนั้นจิตโกรธเกิดขึ้นจิตตั้งมั่นมีสติรู้ว่ามีจิตโกรธเกิดขึ้นในขณะที่มีสตินั่นแหละจิตโกรธเป็นอดีตไปแล้วจิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยเป็นจิตปัจจุบันแล้วเนี่ยเราเห็นจิตดวงโน้นกับจิตดวงนี้ก็คนละดวงกันจิตที่ไปดูรูปกับจิตที่รู้สึกตัวก็คนละดวงกันจิตที่ไปฟังเสียงกับจิตที่รู้สึกตัวก็คนละดวงกันนะอย่างนี้เรียกว่าเราแยกขันธ์นะแยกขันธ์ตั้งแต่แยกกายกับจิตออกจากกันได้เพราะเห็นว่ามันเป็นคนละอันกันแยกสุขทุกข์กับจิตนะออกจากกันได้เราเห็นว่ามันเป็นคนละอันกันแยกกุศลอกุศลออกจากจิตได้เพราะเราเห็นว่ามันเป็นคนละอันกันเราแยกจิตออกจากจิตได้เห็นว่าจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปจิตดวงใหม่เกิดขึ้นมันเป็นคนละดวงกันตัวนี้ดูยากนะถ้าดูตัวนี้ได้นะแสดงว่าสันตติขาดแล้วเราจะขึ้นวิปัสสนาแล้วนะแต่ไม่ต้องตกใจนะเรื่องวิปัสสนาเดี๋ยวได้ยินหลวงพ่อพูดต้องเห็นจิตดวงนี้ดับไปดวงนี้เกิดมีช่องว่างเล็กๆมาขั้นนะถึงจะขึ้นวิปัสสนาไม่ยากขนาดนั้นหรอกอันนั้นสำหรับพวกดูจิตชำนิชำนาญเขาเล่นกันนะเราไม่ต้องเล่นอย่างนั้นหรอกยากเกินไปเอาของที่เราดูได้ดูลงไปร่างกายกับจิตนั้นโคล่านร่างกายมันถูกรู้ลองยกมือสิทุกคนลองยกมือแล้วลองขยับมือรู้สึกไหมมือมันเคลื่อนไหวเนี่ยมันเป็นของที่ถูกรู้นะมันเป็นของที่ถูกรู้มือบอกไหมว่ามือคือตัวเรามือบอกไหมว่ามือคือเราไม่มีหรอกจิตนั้นมันโง่ไปคิดเอาเองว่ามือเป็นเรานะแต่เนี่ยเราดูเลยมือที่เคลื่อนไหวอยู่มันเป็นของถูกรู้มันไม่ใช่จิตหรอกจิตเป็นคนไปรู้มันเข้านะไม่ให้มันไม่ยากนักหรอกนะไอ้เรื่องแยกขันธ์นะนั่งอยู่อย่างเงี้ยก็เห็นร่างกายมันนั่งจิตเป็นคนรู้เดินอยู่ก็เห็นร่างกายมันเดินจิตเป็นคนรู้ยืนอยู่ก็เห็นร่างกายมันยืนอยู่จิตเป็นคนรู้นอนอยู่ก็เห็นร่างกายมันนอนจิตเป็นคนรู้นอนตะแคงซ้ายนอนตะแคงขวาพลิกไปพลิกมาจิตก็เป็นคนรู้นะยืนอยู่นะก็จิตก็เป็นคนรู้นะทุกอิริยาบถหายใจออกร่างกายหายใจออกจิตเป็นคนรู้ร่างกายหายใจเข้าจิตเป็นคนรู้ฟังให้ดีนะหลวงพ่อใช้คำว่าร่างกายหายใจออกร่างกายหายใจเข้านะเวลารู้นี่รู้ตัวทั่วพร้อมไม่ได้ไปเพ่งอยู่ที่ลมนะ
ถ้าเพ่งอยู่ที่ลมมันจะไปทางกสิณนะมันจะเป็นกสิณลมรู้สึกอยู่ไอ้ตัวเนี้ยมันหายใจอยู่รู้สึกไอ้ตัวเนี้ยยืนเดินนั่งนอนอยู่นะไอ้ตัวเนี้ยมันถูกรู้อยู่นะทางอภิธรรมเขาก็ชอบพูดกันนะว่ารูปมันเคลื่อนไหวนามเป็นคนรู้ไอ้นั้นพูดให้ฟังยากยิ่งขึ้นนะจริงๆก็คือไอ้ร่างกายนี้มันเคลื่อนไหวนะแล้วมันถูกรู้อยู่นะเนี่ยหัดค่อยๆดูไปนะเราจะเห็นร่างกายก็อันหนึ่งเวทนาก็อันหนึ่งสังขารก็อันหนึ่งจิตก็อันหนึ่งแยกออกไปส่วนสัญญานะเว้นไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ค่อยเจริญธรรมานุปัสสนามันจะดูสัญญาได้นะขั้นต้นนี้ดูสัญญาแล้วลำบากดีไม่ดีเพี้ยนเลยนะบางคนพยายามจะดูสัญญาไม่เที่ยงหลวงพ่อเคยเจอนะมีคนหนึ่งนะเขาเห็นสมัยนั้นหลวงพ่อบวชใหม่ๆเขาบอกว่าเขาเห็นนาฬิกาเนี่ยเขาเรียกว่ากวดน้ำเห็นขวดน้ำเรียกว่ากระติกน้ำนะเห็นหมาเรียกว่าแมวอะไรเงี้ยบอกเนี่ยทำลายสัญญาไอ้นี่โง่แล้วล่ะนะสุดท้ายบ้านะคือพูดกับใครเขาไม่รู้เรื่องแล้วไอ้สัญญาแบบความจำมันนะจำถ้อยคำไม่ได้จำความหมายได้เอาไว้สื่อสารกันนะส่วนสัญญาที่เราใช้ในการทำวิปัสสนาเนี่ยนะเราดูไตรลักษณ์หมายรู้ไตรลักษณ์นะหรือหมายรู้ร่างกายนี้เป็นปฏิกูลอสุภะอย่างเงี้ยเรียกว่าสัญญาอันนี้เรียกว่าการหมายรู้นะส่วนสัญญาที่จำได้ไอ้นี่เรียกว่าแมสไอ้นี่เรียกว่าไมโครโฟนนะไอ้นี่ไม่ต้องไปลบล้างมันนะลบล้างแล้วบ้านะพูดกับใครก็ไม่รู้เรื่องนะเนี่ยเอามือเกาหัวอยู่เนี่ยเอาเท้าเกาหัวอยู่ใครจะคุยด้วยนะเขาก็หนีหมดเลยแยกให้ออกนะตัวนั้นมันไม่ใช่เรื่องกิเลสนะมันเป็นบัญญัตินะบัญญัติความหมายอะไรนะเราจำบัญญัติได้ก็เป็นสัญญาอย่างหนึ่งในการจำบัญญัติได้แต่ถ้าจำเข้าไปถึงลักษณะได้นะเป็นสัญญาที่ชั้นเลิศที่สุดนะจำได้ถึงความเป็นไตรลักษณ์เนี่ยสุดยอดเลยนะเวลาที่จะทำวิปัสสนานะต้องมีสัญญานะแต่เป็นสัญญาชั้นเลิศคือหมายรู้เห็นร่างกายไม่ใช่รู้ว่านี่ร่างกายเห็นมือไม่ใช่รู้ว่ามือเห็นแขนไม่ใช่รู้ว่าแขนอันนั้นรู้บัญญัติรู้สิ่งที่สมมติเรียกคนจีนไม่เรียกตัวนี้ว่ามือฝรั่งก็ไม่เรียกไอ้นี่ว่ามือใช่ไหมคนไทยเรียกนะอินเดียก็เรียกอีกอย่างหนึ่งนะถ้ามือของพระเจ้าแผ่นดินเรียกพระหัตถ์นะไอ้ศัพท์ที่เรียกเนี่ยนะเราก็จำความจำอันนี้มันจำสัญญานะสัญญาตัวนี้มันจำบัญญัตินะก็ต้องบัญญัติให้เหมือนชาวบ้านเขาจะได้พูดกันรู้เรื่องนะไอ้นั้นไม่เกี่ยวนะไม่ทำให้เกิดกิเลสอะไรหรอกแต่ว่าสัญญาที่ไม่ดีนะสัญญาที่ไม่ดีคือการหมายรู้ที่ผิดสัญญาที่ดีคือการหมายรู้ที่ถูกสัญญาที่จำสมมติบัญญัติได้นะเป็นเรื่องปกตินะไม่ดีไม่ชั่วอะไรหรอกสัญญาที่ไม่ดีเป็นไงนะอย่างร่างกายเราเนี้ยที่จริงแล้วข้างในเนี่ยโสโครกมากนะเราหมายรู้ว่าเนี้ย สวยเหลือเกินส่องกระจกดูหน้าตัวเองว่าสวยเหลือเกินอันเนี้ยมันหมายรู้ผิดนะที่จริงเป็นโสโครกนะหมายรู้ผิดอีกอันหนึ่งหมายรู้ว่าเที่ยงอย่างในนี้มีตัวเราอยู่คนหนึ่งตัวเราเดี๋ยวนี้กับตัวเราเมื่อตอนเด็กก็คนเดิมตัวเราเดี๋ยวนี้กับตัวเราปีหน้าชาติหน้าก็คนเดิมอันนี้หมายรู้ผิดไม่เห็นอนิจจังนะหมายรู้ว่าเที่ยงหมายรู้ว่าสุขนะไม่รู้หรอกว่าทุกอย่างนี้จะต้องแตกสลายไปนะมีอะไรอย่างหนึ่งมีร่างกายมีทรัพย์สมบัติอะไรก็คิดว่าต้องอยู่กับเรานิรันดรอะไรเงี้ยนะไม่มีวันแตกสลายไม่เก่าไม่เสื่อมอะไรเงี้ยอันนี้หมายรู้ผิดนะหมายรู้ผิดอีกอันหนึ่งก็หมายรู้ของที่ไม่ใช่ตัวเราว่าเป็นตัวเราร่างกายนี้เรายืมโลกมาใช้นะเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุของโลกวันหนึ่งเราก็ต้องคืนโลกเราก็ไปหมายรู้ผิดว่านี่คือตัวเรานี่คือตัวเราอย่างนี้เรียกว่าสัญญาวิปลาสหมายรู้ผิดคนในโลกนี้อยู่ด้วยสัญญาวิปลาสนะมันถึงไม่เกิดปัญญา
ไม่เกิดวิปัสสนาปัญญานะการทำวิปัสสนานั้นต้องอาศัยสัญญาแต่เป็นสัญญาที่ถูกต้องนะเพื่อจะลบล้างสัญญาวิปลาสพอมีความเห็นผิดนะก็มีสัญญาวิปลาสนะหมายรู้ผิดนะมันก็คิดผิดนะกลายเป็นเราหมดเลยก็เลยเกิดความเชื่อผิดความเห็นผิดนะเกิดเป็นมิจฉาทิฏฐิตามลำดับสัญญาที่ถูกคือเห็นของไม่สวยไม่งามว่ามันไม่สวยไม่งามนะเห็นของไม่เที่ยงว่ามันไม่เที่ยงเห็นของเป็นทุกข์ว่ามันเป็นทุกข์เห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะที่เป็นอนัตตาว่ามันเป็นอนัตตาเวลาเราทำวิปัสสนานะอย่าทิ้งสัญญาแต่ต้องเป็นสัญญาเรื่องไตรลักษณ์นะอันนี้จังทุกขังอนัตตาส่วนปฏิกูลอสุภะนะเป็นสัญญาที่เอาไว้ใช้ทำสมถะได้นะแต่ถ้าจะทำวิปัสสนานะใช้สัญญาคือการหมายรู้อันนี้จังทุกขังอนัตตาอย่างทีแรกเราแยกกายกับจิตออกจากกันได้แล้วเนี่ยแล้วร่างกายขยับเราก็รู้สึกตลอดเลยนะแต่มันรู้สึกว่าร่างกายของเราขยับอยู่นะอันเนี้ยสัญญายังวิปลาสอยู่เวลาเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยนะถ้าเรารู้สึกลงไปไอ้นี่มันก้อนวัตถุนะวัตถุก้อนนี้มันมาตั้งอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันก็ต้องย้ายที่ไปอยู่ที่อื่นนะมันไม่ใช่ตัวเรานะไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาหรอกนะแต่ไม่ใช่การคิดนะภาษามนุษย์เนี่ยยากมากเลยไม่ใช่คิดว่าตัวนี้ไม่ใช่เรานะแต่มันเป็นการหมายรู้มันเป็นมุมมองของจิตเวลาจิตมองลงมาที่ตัวเนี้ยถ้าคนทั่วไปก็คือแหมมือของเราขยับนะถ้าประณีตขึ้นมาก็เห็นรูปมันเคลื่อนไหวเห็นรูปมันเคลื่อนไหวถ้าเห็นลึกลงไปอีกนะรูปนี้ไม่เที่ยงรูปนี้เป็นทุกข์รูปนี้ไม่ใช่ตัวเรานะอย่างนี้ถ้าเราเห็นรูปธรรมนามธรรมแล้วเราเห็นไตรลักษณ์เราหมายรู้ความเป็นไตรลักษณ์ได้นั่นแหละคือการทำวิปัสสนานะนี้บางทีเราเคยได้ยินนะบางคนก็พูดกันว่าสัญญาเป็นตัวขวางปัญญาสัญญาทำให้ไม่เกิดปัญญาอันนั้นเข้าใจสัญญาไม่ครบนะสัญญาวิปลาสไม่ทำให้เกิดปัญญาหรอกแต่ทำให้เกิดความหลงผิดนะแต่สัญญาที่ถูกนะเห็นไตรลักษณ์นั่นแหละถึงจะทำให้เกิดปัญญาในขั้นวิปัสสนาปัญญาเพราะงั้นเวลาเราปฏิบัตินะเราไม่ได้ทิ้งสัญญานะแต่เราพัฒนาให้จิตหัดมองไตรลักษณ์ให้ชำนิชำนาญมากขึ้นมากขึ้นรู้สึกลงในกายไม่ใช่แค่รู้สึกว่าร่างกายมีอยู่แต่รู้สึกว่าร่างกายนี้มันไม่เที่ยงฮะเดี๋ยวก็หายใจออกเดี๋ยวก็หายใจเข้าเดี๋ยวก็ยืนเดี๋ยวก็เดินเดี๋ยวก็นั่งเดี๋ยวก็นอนเพราะมันไม่เที่ยงจริงๆนะร่างกายนี้ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวหิวเดี๋ยวกระหายเดี๋ยวปวดเดี๋ยวปวดฉี่นะเดี๋ยวอย่างโน้นอย่างนี้ปวดเมื่อยเดี๋ยวเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะมันถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาหายใจเข้าไปเรื่อยๆก็ทุกข์หายใจออกไปเรื่อยๆก็ทุกข์กินแล้วไม่ถ่ายก็ทุกข์ไม่มีจะกินก็ทุกข์เพราะร่างกายนี้มันเป็นที่ตั้งของความทุกข์มันมากมายนะถ้าเราเห็นถ้าเรารู้สึกนะนั่นแหละถึงจะเป็นวิปัสสนาถ้าคิดว่าร่างกายไม่ดีอย่างนี้อันนี้คิดไม่ใช่วิปัสสนานะมันต้องหมายรู้ถูกไม่ใช่คิดถูกนะคิดก็คือตัววิตกคิดเอานะส่วนการหมายรู้เนี่ยมันเป็นจิตมันฉลาดมันมองในมุมนี้มันมองรูปธรรมในมุมของไตรลักษณ์มองนามธรรมในมุมของไตรลักษณ์เราจะทำวิปัสสนาไม่ได้นะถ้าไม่มีสัญญาและในความเป็นจริงจิตทุกดวงต้องมีสัญญานะสัญญาเกิดร่วมกับจิตทุกดวงจะไปบอกรังเกียจสัญญาดับสัญญาอันนั้นจะกลายเป็นพรหมลูกฟักทันทีเลยนะพรหมลูกฟักทำไมไม่มีสัญญาเพราะจิตมันดับมันไม่มีจิตมันก็เลยไม่มีสัญญาตราบใดที่มีจิตต้องมีอะไรบ้างต้องมีเวทนาต้องมีสัญญาต้องมีแน่นอนนะมีหลายตัวนะอย่างมีเอกคตามีอะไรนั้นเยอะเกินไปไม่ต้องพูดถึงนะพระสารีบุตรนะท่านเคยพูดนะบอกในเนวสัญญานาสัญญายตนะนะในฌานที่8นะซึ่งเป็นอรูปฌาน
สุดท้ายอรูปฌานที่สี่เรียกว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะมีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีก็ไม่ใช่นะตรงนี้ท่านบอกว่ายังสามารถทำวิปัสสนาได้เพราะอะไรสัญญายังไม่หมดไปยังเหลืออยู่นิดหนึ่งนะแต่คนที่จะทำวิปัสสนาในเนวสัญญานาสัญญายตนะได้นี่มีเงื่อนไขอยู่2-3 ข้อหนึ่งชำนาญในฌานจริงๆเลยนะมีวสีในฌานถึงขั้นเข้าในวสัญญาได้คล่องแคล่วทรงอยู่ได้คล่องแคล่วเจริญปัญญาในวสัญญาได้คล่องแคล่วถอนออกมาได้คล่องแคล่วนี่เรียกว่ามีวสีข้อหนึ่งมีวสีมีความชำนิชำนาญในฌานสมาบัติข้อสองชำนาญในการดูจิตนะเห็นไหมดูจิตไม่ธรรมดานะไปเจริญวิปัสสนาด้วยการดูกายในอรูปฌานทำไม่ได้นะมันไม่มีรูปนะแต่มันมีจิตแล้วในรูปฌานมีจิตไหมมีนะมีจิตยกเว้นพรหมลูกฟักเท่านั้นมีแต่รูปไม่มีจิตนะเพราะฉะนั้นตราบใดที่มีจิตนะมีสัญญาเพียงแต่สัญญาถูกหรือสัญญาผิดสัญญาผิดก็คือนี่กูนี่เรานี่กูนี่ของเรานี่ของกูนี่สัญญาผิดสัญญาถูกก็คือไอ้นี่ก็ไม่เที่ยงไอ้นั่นก็ไม่เที่ยงไอ้นี่ก็เป็นทุกข์ไอ้นั่นก็เป็นทุกข์นี่ไม่ใช่เราไอ้นั่นก็ไม่ใช่เรานะอย่างนี้สัญญาถูกหลวงพ่อพูดให้พวกเราฟังตรงนี้ได้นะแต่มันมีตัวหนึ่งที่หลวงพ่อพูดแล้วยังไงมันไม่มีภาษาจะสื่อได้เลยการหมายรู้ไม่ใช่การคิดนะไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะไม่รู้จะพูดไงไม่ใช่คิดว่าร่างกายไม่เที่ยงถ้าคิดว่าร่างกายไม่เที่ยงเนี่ยเป็นสมถะนะแต่ถ้ามันรู้สึกเลยร่างกายนี้มันไม่เที่ยงเนี่ยมันรู้สึกเอานะตัวนั้นนะมันเป็นสัญญาตัวนั้นมันถึงจะทำวิปัสสนาได้นะงั้นสิ่งที่พวกเราจะต้องฝึกนะอันแรกเลยถือศีล 5อันที่สองฝึกทำในรูปแบบไว้วันไหนจิตฟุ้งซ่านเราก็อยู่กับอารมณ์กรรมฐานเราแล้วคอยรู้ทันจิตเวลามันหลงไปคิดหลงไปเพ่งแล้วจิตจะมีสมาธิขึ้นมาพอจิตมันมีสมาธิตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาแล้วเจริญปัญญานะวิธีเจริญปัญญาคือจิตตั้งมั่นเนี่ยสติระลึกรู้กายเห็นกายกับจิตนี่แยกออกจากกันระลึกรู้เวทนาเห็นเวทนากับจิตแยกออกจากกันระลึกรู้สังขารเห็นสังขารกับจิตแยกออกจากกันนะเนี่ยหัดแยกไปเลยแล้วถัดจากนั้นนะก็ขยับขึ้นไปหมายรู้ให้ถูกนะแทนที่จะรู้ว่าร่างกายมันนั่งอยู่นะก็รู้ไอ้วัตถุเนี่ยไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวเรามือนี้บอกไหมว่าเป็นเรามือไม่เคยบอกเลยว่าเป็นเรานะเรารู้สึกมันรู้สึกมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรารู้สึกว่ามันไม่เที่ยงรู้สึกว่ามันเป็นทุกข์มันรู้สึกมันไม่ใช่คิดนะถ้าคิดมันเป็นวิตกนะรู้สึกที่ถูกต้องรู้สึกในมุมของไตรลักษณ์นี่เรียกเราหมายรู้ถูกนะไม่รู้จะบัญญัติภาษาให้มันตรงมากกว่านี้ได้ยังไงแล้วนะจนมุมแล้วนะงั้นพวกเราทีแรกก็เห็นกายกับจิตโคละอันก่อนไปนะดูไปเรื่อยๆนะแล้วค่อยๆดูไปร่างกายไม่เห็นมันบอกว่าเป็นเราเลยนะร่างกายมันก็ส่วนหนึ่งของโลกนะไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเนี่ยหัดดูอย่างนี้ไปนะแล้วต่อไปมันก็หมายรู้ชำนิชำนาญได้ความสุขความทุกข์เกิดขึ้นดูสิสั่งมันได้ไหมไม่ใช่คิดนะก็เห็นเลยความสุขเราก็สั่งมันไม่ได้สั่งให้เกิดก็ไม่ได้สั่งให้อยู่ก็ไม่ได้ความทุกข์ห้ามไม่ให้เกิดก็ไม่ได้เกิดแล้วให้ไล่มันก็ไม่ไปเห็นมันเข้าไปเห็นมันความจริงเข้าไปนะจนกระทั่งมันหัดมองในมุมของไตรลักษณ์ได้มันเป็นจิตมันรู้จักมองในมุมของไตรลักษณ์นั่นแหละที่สัญญามันหมายรู้ถูกละไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมเราหมายรู้จะหมายรู้ยังไงอะไรเงี้ยขั้นแรกฝึกจิตให้ตั้งมั่นซะก่อนถ้าจิตไม่ตั้งมั่นนะยังไงก็หมายรู้ผิดนะจิตมันไหลเข้าไปรวมกับกายมั้งแล้วจะไปหมายรู้ถูกได้ไงว่าไม่ใช่เรามันจมอยู่ด้วยกันอย่างนั้นก็หมายรู้ผิดไปด้วยกันนั่นแหละนั้นทำไปตามลำดับนะแล้วพอเราทำในรูปแบบชำนาญแล้วนะ
เราเห็นกายกับจิตแยกกันเห็นกายแสดงไตรลักษณ์ได้เห็นนามธรรมทั้งหลายเช่นสุขทุกข์ดีชั่วแสดงไตรลักษณ์ได้เห็นจิตแสดงไตรลักษณ์ได้เกิดดับได้อันนี้เราทำวิปัสสนาแล้วถัดจากนั้นนะออกจากห้องกรรมฐานของเรามาเลยนะมาอยู่ในชีวิตจริงนี่แหละตาเห็นรูปนะไม่เห็นนะรูปกับจิตนี่ก็คนละอันกันหูได้ยินเสียงนะเสียงกับจิตก็คนละอันกันเนี่ยอยู่ในชีวิตจริงแล้วจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสก็เห็นเลยนะทั้งเสียงทั้งกลิ่นทั้งรสทั้งสัมผัสอะไรเนี่ยนะกับจิตทั้งคนละอันกันแล้วก็เห็นอีกสุขทุกข์ดีชั่วที่เกิดขึ้นในจิตใจกับจิตก็คนละอันกันอีกอยู่ในชีวิตธรรมดาเนี่ยอย่างตามองเห็นสาวสวยจิตเกิดราคะเห็นเลยว่าตอนนี้เมื่อกี้ไม่มีราคะเดี๋ยวนี้มีราคะแล้วนะไม่ได้สั่งให้มันเกิดมันเกิดได้เองฮะเมื่อกี้ไม่มีตอนนี้มีนี่ก็ไม่เที่ยงนะความไม่มีนะก็ไม่เที่ยงกลายเป็นมีขึ้นมานะพอมันมีราคะขึ้นมาสติรู้มันดับปั๊บลงไปว่าเมื่อกี้มีราคะตอนนี้ไม่มีเนี่ยแสดงความไม่เที่ยงให้เราดูแล้วนะมันจะเห็นนะค่อยๆเรียนค่อยๆทำไปงาน3งานนะถือศีล5ทำในรูปแบบนะอาจจะทำสมถะหรือฝึกเจริญปัญญาก็ได้นะแล้วแต่ภูมิจิตของเราในขณะนั้นในวันนั้นในเวลานั้นนะอันที่3ก็คือการเจริญสติในชีวิตประจำวันเจริญสติในชีวิตประจำวันก็คือตากระทบรูปจิตเราเปลี่ยนเรารู้ทันหูได้ยินเสียงจิตเราเปลี่ยนแปลงเรารู้ทันจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิดจิตมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นรู้ทันมันเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์เดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวมันก็ร้ายนะดูอย่างนี้ไปนะในสุดท้ายเราก็จะเห็นนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งภายในทั้งภายนอกนะไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาทุกสิ่งทุกอย่างเกิดแล้วดับทั้งสิ้นนั่นแหละปัญญาตัวจริงเกิดมันจะปล่อยวางนะเมื่อเช้าหลวงพ่อตรวจดูทีมไลฟ์คนหนึ่งนะบอกรู้ตัวไหมเดี๋ยวนี้จิตเราเติบโตขึ้นมาจิตเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะจิตเป็นผู้ใหญ่นะไม่ได้ขึ้นกับอายุนะบางคนอายุตั้ง90จิตยังเป็นเด็กทารกเลยขี้อ้อนโวยวายอะไรเงี้ยนะไม่ได้อย่างใจแล้วก็อาละวาดอะไรเงี้ยจิตเป็นผู้ใหญ่ก็คือจิตมันยอมรับความจริงของโลกจิตมันยอมรับความจริงของชีวิตนะได้มากขึ้นหัดเจริญสติดูกายดูใจนี่แหละแล้วพอมันไปเห็นโลกข้างนอกนะเห็นในโลกข้างนอกนี้หาสาระแก่นสารไม่ได้เลยโลกข้างนอกเอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยอะไรไม่ได้เลยจิตมันเห็นอย่างนี้นะมันคลายออกจากโลกข้างนอกนะเพราะว่ามันเรียนรู้โลกภายในนะดูกายดูใจของตัวเองมันเห็นไตรลักษณ์ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะพอมันไปดูโลกข้างนอกนะมันก็จืดไปหมดเลยโลกข้างนอกไม่น่าสนุกสนานตื่นเต้นอย่างเดิมแล้วนะมีแต่ของไม่เที่ยงมีแต่ของทนอยู่ไม่ได้มีแต่ของที่ไม่เป็นไปตามอำนาจบังคับไม่เป็นอย่างที่อยากอะไรนะใจมันคลายออกจากโลกใจมันเป็นผู้ใหญ่คือมันรู้จักโลกมากขึ้นรู้จักชีวิตมากขึ้นงั้นเราภาวนานะเราจะเติบโตทางจิตวิญญาณของเราจิตวิญญาณเราจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาผู้ใหญ่ก็คือเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตมากขึ้นโลกก็จะกระทบเราได้น้อยลงร่างกายจิตใจเนี่ยก็จะกระทบเข้ามาถึงจิตใจของเราได้น้อยลงน้อยลงร่างกายไม่สบายร่างกายไม่สวยไม่งามอะไรเงี้ยจิตใจไม่หวั่นไหวนะโลกมันจะกระทบเราน้อยลงน้อยลงโลกภายนอกอยู่รอบตัวเราโลกภายในก็คือรูปนามกายใจของเราเนี่ยมันกระทบกระเทือนเข้ามาถึงจิตใจของเราเนี่ยน้อยลงจิตมันก็โดดเด่นเป็นกลางสงบเห็นโลกนะเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆนะแต่จิตสงบเด่นดวงอยู่งั้นมีความสุขอยู่งั้นนะอันนี้ระดับหนึ่งนะสูงกว่านั้นยังมีอีกแต่ว่าเอาตรงนี้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันสูงกว่านั้นจะเห็นโลกเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่เป็นความว่างเปล่านะแล้วก็ไม่แสวงหาจิตต่อไปแล้วจะไม่มีคำถามเลยว่าพระอรหันต์นิพพานแล้วจิตจะไปอยู่ที่ไหนนะเพราะท่านวางมันทิ้งไปตั้งแต่บรรลุพระอรหันต์แล้วท่านจะไปเอาอะไร
หลังจากธาตุขันธ์นี้แตกแล้วจิตจะไปอยู่ที่ไหนไม่มีความรู้สึกอย่างนั้นหรอกถ้ายังรู้สึกอย่างนั้นยังจะไปเป็นพรหมอยู่อยากให้จิตนะส่งความเป็นอมตะอยู่อะไรงั้นเรียนธรรมะนะเรียนให้ดีๆค่อยๆเรียนไปแต่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเก่งจริงๆท่านก็สอนไว้นะอย่างหลวงปู่ล่าปู่เจ้าก้อท่านสอนเลยผู้รู้นะผู้รู้ไม่ใช่นิพพานฝากผู้รู้ไปข้ามพ้นไปจนไม่มีที่กำหนดหมายถ้าหมายอยู่ก็พอเหมือนถ้าหมายอยู่แล้วจิตเราจะไปนิพพานพอเหมือนไม่ใช่นะหลวงปู่ดูลย์บอกนะว่าพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงอันนี้ขั้นสุดท้ายนะพวกเราต้องมีผู้รู้ก่อนเนี่ยรีบทำลายผู้รู้ก็บ้าเลยนะเรียนธรรมะเรียนไปตามลำดับนะเป็นขั้นเป็นตอนไปอย่าใจร้อนข้ามขั้นแล้วเสียนี้บางคนทำไมก้าวข้ามได้เร็วเขาทำมานานแล้วเขาอบรมอินทรีย์เขาแก่กล้าหลายภพหลายชาติแล้วเขาฟังทำนิดเดียวเขาก้าวกระโดดเลยของเรายังต่อแต่อยู่นะถ้าไม่ต่อแต่ไม่มาหลงมาเรียนอยู่กับหลวงพ่อประโมทนี้หรอกนะคงจบตั้งแต่สมัยพุทธกาลไปแล้วล่ะนะเพราะฉะนั้นเรียนไปตามลำดับอย่าใจร้อนถือศีลห้าเนี่ยขั้นที่หนึ่งทำในรูปแบบต้องทำถ้าไม่ทำจิตไม่มีแรงหรอกจิตไม่ตั้งมั่นหรอกจิตตั้งมั่นแล้วเดินปัญญาขั้นต้นยังไม่ขึ้นวิปัสสนาก็คือแยกรูปนามได้จะทำวิปัสสนาได้ก็เห็นรูปแต่ละรูปเป็นไตรลักษณ์แสดงไตรลักษณ์นามเป็นแสดงไตรลักษณ์อันนั้นขึ้นวิปัสสนาแล้วสุดท้ายจิตจะวางวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้ว่าจะเทศให้ง่ายๆนะเกรงใจคนเรียนใหม่ๆเทศทีไรก็ยากทุกทีเลยว่าถ้าจะให้มานั่งข้างหน้าเนี่ยธรรมะมันเร่อมากเลยต่อไปส่งกันบ้านเบอร์ 1ใช้การเดินจงกรมและหายใจเพิ่มความรู้สึกตัวรู้ทันความอยากมากขึ้นแต่เมื่อทุกข์จิตก็ยังไปคลุกกับอารมณ์ยังมีความเป็นเราอยู่เห็นกิเลสความไม่จริงใจจิตกุศลจิตอกุศลสลับกันเนืองๆขอคำแนะนำด้วยค่ะมันยังทุกข์ไม่พอภาวนาไปดูไปทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานะไม่มีอะไรยั่งยืนสักอย่างหนึ่งคอยรู้สึกไปเรื่อยๆนี่ใจมันยังเห็นทุกข์ไม่พอต้องทุกข์กว่านี้อีก เราโอ้แค่นี้เราก็ทุกข์แล้วสังเกตไหมใจเรายังมีสองอันเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เนี่ยแสดงมันยังไม่พอถ้าพอมันจะเห็นว่ามีแต่ทุกข์ล้วนๆนะทุกข์มากกับทุกข์น้อยตรงที่เราเห็นว่ามันยังมีสุขเนี่ยเราจะหลงโลกเพราะงั้นบางทีเราก็ขยันภาวนาบางทีเราก็หลงโลกไปอะไรเงี้ยนะมันคับลูกคับดอกอดทนนะดูไปเรื่อยๆมันจะเข้มแข็งขึ้นในส่วนจะก้าวข้ามโลกได้นะอย่าใจร้อนนะอย่าใจร้อนเบอร์ 2ภาวนาโดยใช้เมตตาคุณังอรหังเมตตาเป็นวิหารธรรมระหว่างวันพยายามรู้สึกตัวเท่าที่ทำได้ถ้าวันไหนยุ่งอยู่กับงานมากจะรู้สึกตัวได้น้อยตอนกลางคืนปฏิบัติในรูปแบบจิตมักตกภวังค์ขอกรรมฐานที่เหมาะกับหนูค่ะถ้ามันเหนื่อยนะจิตมันก็ต้องตกภวังค์แหละอย่างกลางวันเราทำงานเหนื่อยทางร่างกายหรือเราคิดงานเยอะไปนั่งสมาธิตอนค่ำมันก็หลับแล้วแหละจิตมันต้องการพักเป็นเรื่องธรรมดานะนี่เราตื่นเช้าขึ้นมานิดนึงเรามาภาวนายังไม่หลับไปภาวนาตอนเหนื่อยมันก็จะหลับ
แล้วในชีวิตเราคอยรู้สึกตัวนะมีเวลาว่างเมื่อไหร่5 นาที10 นาทีอะไรเงี้ยคอยรู้สึกตัวสบายๆนะอย่าเครียดรู้สึกไปมีเวลานิดๆหน่อยๆก็รู้สึกไปไม่เคร่งเครียดจิตมันจะค่อยมีแรงนะอย่างเราภาวนาตอนเช้านะแล้วก็ในชีวิตประจำวันเนี้ยมีเวลาว่าง5 นาที10 นาทีเราคอยดูกายดูใจไปอย่างนี้เราจะไม่ได้เพลียจิตจะไม่เหนื่อยมากเกินไปตกเย็นตกค่ำภาวนาก็จะไม่ค่อยหลับหรอกนะหรือถ้ามันหลับมันง่วงมันเหนื่อยจริงๆไปนอนซะแล้วตื่นขึ้นมากลางคืนอะไรเนี่ยมาภาวนาซะหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยถ้ามันเหนื่อยจริงๆมันฝืนไม่ไหวก็อย่าไปฝืนมันไปนอนไปนะแต่อย่านอนทีเดียวสว่างก็แล้วกันนะนอนแล้วนอนพอหายง่วงหายเพลียนะก็ลุกขึ้นมาภาวนาต่อค่อยทำไปอย่าให้เครียดนะต้องไม่เครียดถ้าเคร่งเครียดไม่ได้ผลหลวงพ่อก็ใช้วิธีนั้นแหละทำงานต้องคิดเยอะนะวันๆเหนื่อยตอนหัวค่ำก็ภาวนาไปหน่อยหนึ่งแล้วก็นอนนะก่อนนอนนะจะดื่มน้ำเยอะๆตื่นมาฉี่บ่อยตอนที่ตื่นมากลางคืนนะมาภาวนาต่อนะมาได้อีกช่วงหนึ่ง15 นาทีอะไรก็ยังดีแล้วก็นอนต่ออะไรนะเก็บเล็กเก็บน้อยกลางวันก็เก็บกลางคืนก็เก็บนะนี่ภาวนาใจมันเด็ดเดี่ยวนะมันได้มุ่งไปที่ความสุขกับการนอนหลับมุ่งจะพ้นทุกข์อยากพ้นทุกข์เพราะฉะนั้นถ้าเหนื่อยก็นอนซะนะถ้าหิวก็กินถ้าง่วงก็นอนนะแต่ถ้าตักละไม่กินถ้าขี้เกียจไม่นอนนะแยกให้ออกนะแล้วภาวนาไปมีสติไปนะขณะนี้จิตดีกว่าเมื่อกี้รู้สึกไหมอย่าไปหาปุ๊บนะไอ้ที่ดีๆหายไปหมดแล้วนะมันกลายเป็นจิตหลงแสวงหารู้สึกไปเรื่อยๆนะถ้าง่วงก็ไปนอนถ้านอนพอแล้วก็ภาวนานะเบอร์ 3 ปัจจุบันเหมือนปฏิบัติไม่เป็นซึ่งพยายามปฏิบัติตลอดเวลาที่รู้สึกตัวพยายามหยุดความปรุงแต่งและบอกตัวเองว่าเราปฏิบัติเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าและหลวงพ่อปราโมทย์แต่ลึกๆมีความโลภที่จะได้มรรคผลทุกครั้งที่ได้ส่งกันบ้านขณะซูมจะมีสติตั้งมั่นดีแต่พออยู่ปกติไม่ค่อยตั้งมั่นขอคำแนะนำค่ะให้รู้ทันใจที่โลภนะใจมันอยากดีอะไรเนี่ยรู้ทันมันไปมีกิเลสตัวไหนก็รู้ทันตัวนั้นไปนะรู้บ่อยๆเรียนรู้มันไปอย่าไปเกลียดกิเลสนะกิเลสก็เป็นครูสอนกรรมฐานเรางั้นมันโลภมันอยากบรรลุมรรคผลอะไรเนี่ยรู้ทันมันไม่ห้ามหรอกรู้ไปสบายๆอย่าบังคับจิตให้นิ่งตรงนี้ตรึงจิตให้นิ่งนะจิตไม่เป็นธรรมชาติจิตจะแข็งทื่อๆอยู่นะอย่าไปบังคับไว้ปล่อยให้จิตทำงานไปแล้วเราเรียนรู้มันไปเราอยากรู้ความจริงของจิตนะเราก็อย่าไปดัดแปลงจิตให้ผิดธรรมดาปล่อยให้มันทำงานยังมีจุดที่ตั้งเป้าผิดอยู่เรื่องหนึ่งพยายามจะละความปรุงแต่งของจิตอย่าพยายามละนะจิตมีหน้าที่ปรุงแต่งรู้สึกไหมเราอยากละความปรุงแต่งอยากว่างๆนะนั่นแหละไปรู้ทันเลยถูกมันหลอกแล้วนะมันก็จะมีแต่ความอยากแล้วไม่มีวันสำเร็จจิตมีหน้าที่ปรุงแต่งเขาปรุงดีเรามีสติรู้เขาปรุงชั่วเรามีสติรู้เขาฟุ้งซ่านเรามีสติรู้เขาสงบเรามีสติรู้นะแค่นั้นแหละไม่ต้องไปหวังว่าเราจะข้ามความปรุงแต่งได้นะอยากปรุงก็เพื่อทำหน้าที่ของมันไปเราคอยรู้ทันเอา
ในใจลึกๆมันอยากข้ามความปรุงแต่งอยู่ใช่ไหม นั่นแหละที่ผิดอ่ะเราต้องการเรียนรู้ว่าความจริงเขาเป็นยังไงเราไม่ได้มุ่งไปดัดแปลงเขาเบอร์สี่เบอร์สี่ปฏิบัติในรูปแบบหายใจเข้าพุทธออกโทนับหนึ่งดูร่างกายหายใจเห็นความคิดแล้วหลงไปเมื่อรู้สึกตัวว่าหลงก็กลับมาดูลมหายใจความคิดนั้นก็หายไปบางครั้งรู้สึกมีความสุขและว่างระหว่างวันดูกายเคลื่อนไหวและรู้สึกตัวแต่หลงบ้างที่ปฏิบัติมาถูกทางหรือเปล่าครับถูกนะไปฟังที่หลวงพ่อสอนวันนี้แล้วไปทำต่อนะทำมาดีแล้วล่ะจิตมันเริ่มมีกำลังขึ้นมาแล้วแต่ตอนที่มันหลงเรารู้นะรู้แล้วเราอย่าไปดึงนะถ้าเราดึงคืนมาเนี้ยจิตจะแน่นๆ นะเราแค่โยนมันทิ้งไปเลยจิตมันหลงเรารู้ว่าหลงโยนมันทิ้งไปแล้วรู้สึกตัวเอาใหม่ไม่ไปดึงจิตคืนมานะรู้สึกตัวเอาใหม่นะอยู่กับกรรมฐานของเราไปจิตดวงที่หลงนั้นโยนทิ้งไปไม่เอาแล้วนะเป็นอดีตไปหมดแล้วอยู่กับปัจจุบันไปทีละขณะทีละขณะเรียนได้ดีนะเรียนได้ดีใช้ได้หลงแล้วรู้ไหมอย่างนี้แหละสังเกตไหมพอหลงปุ๊บแล้วแน่นปั๊บตัวนั้นแสดงว่าอะไรแสดงว่าเริ่มเข้าไปบังคับมันหลงแล้วก็เลยมาบังคับไปพอรู้ว่าหลงปุ๊บบังคับปั๊บให้รู้ทันนะนี่ยังบังคับอยู่นะถ้ายังบังคับอยู่ตราบใดนะจะไม่เดินปัญญาต่อละจะหยุดละแล้วปล่อยให้จิตมันเป็นธรรมดาให้มันทำงานไปอย่าไปแกล้งปล่อยอันนี้พยายามจะแกล้งปล่อยรู้สึกไหมบังคับอยู่ก็ต้องแกล้งปล่อยแกล้งนะอย่าไปแกล้งปล่อยรู้ว่าจับอยู่แค่นั้นแหละเดี๋ยวมันก็ปล่อยเองเอายิ่งฟังยิ่งมั่วไม่ต้องทำนะจิตหลงรู้ว่าหลงจบอย่างนี้ไม่ใช่หาทางทำอุตรุดเลยนะยิ่งยุ่งหนักกว่าเก่าเบอร์หนึ่งอย่าไปทำจิตอย่างนั้นเบอร์หนึ่งนะทำจิตคล้ายๆจระเข้อยู่ในคลองนะแล้วเอาคางเกยตะลิ่งไว้เกยนะอย่าไปทำอย่างนั้นรู้สึกตัวไหมเบอร์ห้าใช้ได้นะเบอร์ห้าชีวิตประจำวันดูร่างกายหายใจร่างกายหยุดนิ่งแบ่งการปฏิบัติเป็นช่วงๆเห็นความร้ายในใจได้มากขึ้นเอาแต่ใจตัวเองใจร้อน ขี้หงุดหงิดรู้ทันบ้างไม่ทันบ้างแต่ก็ให้กำลังใจตัวเองในรูปแบบหายใจเข้าคอยรู้สึกตัวมีสมาธิที่ลมหายใจยังดูความเปลี่ยนแปลงในใจไม่เก่งเดินมาถูกทางไหมคะถูกนะมาได้ดีด้วยทำต่อทำถูกแล้วทำต่อไปไม่ต้องหวังว่าจะเป็นดีเดินอะไรหรอกนะรู้กายรู้ใจลงปัจจุบันไปไม่ได้มุ่งเอาดีไม่ได้มุ่งเอาสุขไม่ได้มุ่งเอาสงบนะภาวนาเรื่อยๆความดีความสุขความสงบเป็นของแถมความจริงนะของสำคัญภาวนาให้เห็นความจริงของกายของใจไปทำได้ดีเบอร์ห้านะใช้ได้เบอร์หกคิดเยอะไปเบอร์หกเบอร์หกภาวนาในรูปแบบโดยการเดินจงกรมเข้าใจว่ายังมีเพ่งและตรึงสภาวะบ้างช่วงนี้มีความเบื่อเกิดขึ้นเป็นระยะเป็นเบื่อที่มีโทสะด้วยรู้สึกว่าโลกนี้ทุกข์อยากออกจากทุกข์ขอหลวงพ่อแนะนำการปฏิบัติด้วยค่ะไปทำความสงบบ้างจิตมันฟุ้งซ่านอย่าทิ้งสมถะนะถึงเวลาไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิไปไม่ห่วงเรื่องปัญญาทำความสงบบ้างความสงบไม่พอจิตมันฟุ้งนะ
พอจิตฟุ้งแล้วมันจะเกิดอาการเมาหมัดในการภาวนามั่วไปหมดเลยไปทำความสงบนะแล้วเดี๋ยวตัวนี้ก็ผ่านง่ายๆไม่ยากเบอร์7 เบอร์ 7ในรูปแบบใช้วิธีสวดมนต์และนั่งสมาธิตามดูลมหายใจวันละประมาณ1 ชั่วโมงเช้าเย็นในชีวิตประจำวันใช้วิธีระลึกรู้ตามอิริยาบถบ้างลมหายใจบ้างแล้วแต่ว่าจิตจับอันไหนได้ปัญหาคือปัจจุบันมีความวิตกกังวลจนทุกข์มากในเรื่องที่ไม่เคยเครียดก็เครียดมากผมปฏิบัติไม่ถูกต้องตรงไหนหรือไม่ครับจิตมันก็ต้องให้มันพักบ้างนะไปเขี่ยวเข็นมันมากมันก็เครียดไหว้พระสวดมนต์ไปนะแบ่งเวลาทำความสงบให้จิตใจมีความสุขมีความสงบขึ้นมาแล้วก็ค่อยเดินปัญญาต่อการเดินปัญญานะถ้าทำรวดไปเลยจิตมันจะไม่มีกำลังให้ทำความสงบบ้างนะหายใจให้หลวงพ่อดูสิไม่ตั้งท่านี่เริ่มตั้งท่าอย่าไปตั้งท่าตอนนี้เราหายใจอยู่แล้วเราแค่มีสติรู้การหายใจอย่างเมื่อกี้จิตมันมีความสุขผุดขึ้นแวบหนึ่งดูออกไหมนั่นแหละง่ายๆเห็นไหมรู้สึกไปหายใจไปเราก็รู้การหายใจด้วยจิตใจที่ปกติอย่าน้อมใจให้ซึมนะน้อมใจให้ซึมมันเกิดจากอยากสงบนี่แหละทำอย่างนี้แหละนะทำอย่างนี้นะจิตจะได้พักบ้างแล้วเวลาเดินปัญญามันจะคมนะมันจะว่องไวแหลมคมครูบาอาจารย์ท่านสอนนะบอกว่าการทำสมาธิมันเหมือนเรารับมีดพอเรารับมีดไม่ดีแล้วเราไปตัดต้นไม้นี่ท่านเป็นคนโบราณยุคที่หักล้างถางพงตัวอย่างท่านเลยเป็นตัดต้นไม้เดี๋ยวนี้ใช้ไม่ได้แล้วเวลามีดคมนะตัดต้นไม้ฟันทีเดียวก็ขาดนะแต่ถ้าเราไม่มีสมาธิก็เหมือนมีดทื่อไปเคาะต้นไม้ป๊อกป๊อกป๊อกไม่ขาดเพิ่มสมาธิขึ้นนะแล้วมันจะเดินต่อได้สวยงามเบอร์ 8ภาวนาในชีวิตประจำวันได้มากขึ้นความทุกข์ลดลงจากที่ผ่านมาผมจะตั้งใจภาวนาควบคู่กับการทำหน้าที่ในโลกต่อไปครับขอหลวงพ่อช่วยชี้แนะสิ่งที่ต้องทำต่อครับทำอย่างนี้แหละถูกแล้วอย่าอยากดีนะไม่รีบร้อนว่าเมื่อไหร่จะดีเมื่อไหร่จะได้ทำไปสม่ำเสมอทำเหตุให้พอผลมันมาเองทำได้ดีอยู่หนูนี่ไอ้หนูคนนี้ผู้ชายหลงรู้ไหมเบอร์ 8เห็นหน้ามันสายไหมลองพยักหน้าสิเห็นไหมร่างกายมันเคลื่อนไหวนะรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหายใจรู้สึกร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้สึกนะรู้สึกบ่อยๆจิตจะมีแรงมากขึ้นเบอร์ 4ไปทำจิตให้นิ่งวันนี้เท่านี้นะเบอร์ 6จิตมันเริ่มดีขึ้นแล้วมันเริ่มมีแรงขึ้นแล้วเบอร์ 6นะอย่าทิ้งสมาธินะสมถะต้องทำไม่ได้ผลหรอกเบอร์ 7ก็เหมือนกันนะถ้าทำสมาธิบ้างเดินปัญญาอย่างเดียวไม่พอหรอกเชิญกลับบ้าน